สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมกับคลิปนั้นหุยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน6 ลิตรแกลลอนบรรจุน้ำที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วจะนำกลับมาใช้งานกันอีกครับทำเป็นของใช้กันครับดีกว่าทิ้งไปนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอนเหลือใช้แกลลอน6 ลิตรครับผม